สวัสดีวันนี้เป็นวันพืชมงคลว่าทำไมโยมมาตั้ง1,200ก็เวลานี้การดำเนินงานของเราก็เกือบจะจบแล้วยังเหลืออีก10 กว่าวันเราก็จะบิณฑบาตแล้วก็เมื่อจบเสร็จแล้วพระก็ต่างคนต่างกลับวัดก็พักรบแต่ว่าที่นี่ก็คงจะต้องจัดการขยายงานเพราะอาจจะต้องเปิดรุ่นที่2ของครูสาสมาธิเปิดได้หรือไม่ได้อยู่ที่ร่างกายสังขารหลวงพ่อรอดก็ได้ไม่รอดก็ไม่ได้โยมก็ให้พรหลวงพ่อให้พรโยมน้อยกว่าโยมให้พรหลวงพ่อมากกว่าขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงโอ้พูดกันเป็นร้อยเป็นพัน งานต่างๆที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อประโยชน์สาธารณประโยชน์งานที่เป็นสาธารณประโยชน์ก็คือว่าทำแล้วมีความสุขด้วยกันเป็นจำนวนมากๆเรียกว่าสาธารณประโยชน์เพราะว่าอย่างที่ไปช่วยเด็กให้มีที่เรียนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นบุญแต่ก็นั่นเรียกว่าสาธารณประโยชน์ส่วนการที่เรามารวมกันมากๆทั้งพระภิกษุและญาติโยมก็ถือว่าเรามาทำสาธารณประโยชน์เมื่อเราทำสาธารณประโยชน์สาธารณประโยชน์ก็กลับมาเป็นของเราหลวงพ่อตั้งอกตั้งใจอธิบายธรรมะก็เป็นประโยชน์ต่อหลวงพ่อเองคือได้บุญพระทั้งหลายท่านก็ตั้งอกตั้งใจฟังแล้วก็ศึกษาตามที่หลวงพ่ออธิบายไปพระท่านก็ได้บุญโยมก็ต้องการอยากได้บุญด้วยก็มาตักบาตรเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสหรือว่าสามเณรพูดก็ไม่รู้ก็ว่าสัพเพสัทธาอาหาระทิติกาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนี้อยู่ได้ด้วยอาหารถ้าไม่มีอาหารตายเพราะฉะนั้นใน183ชีวิตที่เป็นพระที่มารวมกันอยู่นี้ก็ต้องการอาหารและโยมก็บริการให้เหลือเฟือมาพระ100เดียวโยมมาเป็นพันก็โยมก็ชนะขาดไปแล้วแต่ว่าชนะอันนี้ไม่ใช่ว่าชนะแล้วก่อเวรไอ้ชนะบางอย่างนี่ชนะมันไม่ชนะเฉยๆมันก่อเวรด้วยเขาเรียกว่าผู้ชนะย่อมก่อเวรผู้แพ้ย่อมเสียทรัพย์อะไรอย่างนี้แต่เราชนะอันนี้เราไม่ได้ก่อเวรใครเราชนะด้วยการให้เกิดสาธารณประโยชน์และให้เกิดบุญกุศลญาติโยมทั้งหลายมีใจศรัทธาเลื่อมใสโอ้พระมาอยู่ทั้ง100จะฉันยังไงโอ้ทำไปทำมาไม่ต้องมากเลยคนละช้อนเท่านั้นเองก็กลายเป็นเหลือเผื่อไปแล้วอันนี้ก็แสดงถึงว่าเมื่อมีกิจกรรมที่สมควรเกิดขึ้นแล้วพวกญาติโยมก็ไม่ถอยเพราะว่าทุกคนที่มาในที่นี้ก็ไม่ได้เชื้อเชิญแต่ว่ามาด้วยศรัทธาการมาด้วยศรัทธานั้นจึงถือว่าเป็นบุญอันเลิศก้าวมากี่ก้าวมากี่กิโลเมตร
โยมเดินทางมาจากบ้านกี่กิโลเมตรไม่นับกิโลและนับเม็ดไปเลยมีกี่เม็ดอย่างนี้กิโลหนึ่งมันมี1,000 เม็ดเนี่ยเรามากี่กิโลในการก้าวมาทุกก้าวนั้นล้วนแล้วแต่ก้าวเอาบุญทั้งนั้นไม่ใช่ก้าวธรรมดาเพราะว่าก้าวด้วยศรัทธาเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายในการสร้างความดีนั้นเป็นเรื่องที่ชนะมารเราชนะและเราก็ไม่ได้ก่อเวรกับใครอีกนอกจากว่าเราจะสะสมซึ่งบุญพระพุทธเจ้าตรัสอยู่แล้วว่าสะสมซึ่งบุญนำมาซึ่งความสุขแต่ว่าไปสะสมที่เขาเรียกว่าสะสมบาปก็นำมาซึ่งความทุกข์มันตรงกันข้ามสะสมบาปต้องการชนะก่อเวรด้วยประการทั้งปวงก็เรียกว่าสะสมไปในทางที่ก่อเวรส่วนการสะสมบุญนี่ไม่ได้ก่อเวรกับใครนอกจากสร้างกุศลให้เป็นปัจจัยต่อเราใครจะเล่าที่จะมาช่วยเราได้ในเมื่อเวลาคับขันก็มีแต่บุญเท่านั้นที่จะตามช่วยเราทุกภพทุกชาติสวัสดี